กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็คลิปเก่าก็ไปย้อนดูก็ได้นะครับเนี่ยเรามองตะเกียบมองตะเกียบได้มองตะเกียบมองตะเกียบจับมองจับต้องน่าดีนักกา